China and Thailand have signed a mutual visa exemption agreement, which will come into effect from March 1st. By then, Chinese holders of ordinary official passports and ordinary passports and Thai holders of ordinary passports will be allowed to enter and stay in each other's country visa-free for up to 30 days per visit. For the upcoming visa-free era, Thai people from all walks of life have expressed anticipation for the two countries to increase exchanges in different aspects. เราถือว่าความตกลงนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยจีนที่มีมายาวนานและความไว้เนื้อเชื่อใจในทุกระดับผมมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างประชาชนทั้งเพื่อการท่องเที่ยวหรือติดต่อธุรกิจต่างๆจะเป็นไปอย่างสะดวกสบายช่วยกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของทั้งฝั่งไทยและจีนได้อย่างแน่นอนผมดีใจมากที่ได้ยินเพราะประเทศไทยเราก็ได้ให้โอกาสมากความคาดหวังของไทยนั้นก็เป็นที่แน่นอนครับว่าจีนพี่น้องเป็นพี่น้องกันเนาะเพราะฉะนั้นในความร่วมมือในเรื่องของด้านวีซ่าที่การแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมผมใช้คำว่าอย่างเท่าเทียมกันก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์กันในเชิงทั้งเครือข่ายค้าขายการไปมาสู่รวมถึงการแลกเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมและการศึกษาด้วยครับอันนี้ก็เป็นผลดีนะฮะเรื่องการไม่ต้องวีซ่าสำหรับคนจีนนะฮะที่จะมาเมืองไทยมาเพราะหรือคนไทยที่ไปเยี่ยมญาติเมืองจีนเพราะว่าคนไทยคนจีนก็พี่น้องกันก็ไทจงอีเจียชิงนะฮะก็คือเป็นพี่น้องกันเหมือนกันจากวันที่1 มีนาเป็นต้นไปเนี่ยคนไทยเนี่ยจากประเทศจีนนี่ผมว่ามากขึ้นเยอะเลยนะเพราะการวีซ่าก่อนมาไม่ใช่ง่ายต้องใช้เวลา 15-30 วันถึงจะวีซ่าได้ทางการแผนไม่ได้ถ้าไม่ต้องวีซ่าจากคนไทยไปจีนไม่ต้องวีซ่านะผมว่าเรื่องที่จะไปเที่ยวนะไปชมกิจการทั้งหลายเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะทั้งสองฝั่งนี้ผมว่าเพิ่มได้สะดวกและมากขึ้น